วัสดีค่ะคลิปนี้แจ็คมาชวนทำเค้กช็อกโกแลตครีมโอรีโอราดช็อกโกแลตกานาดค่ะเค้กช็อกโกแลตสูตรนี้เป็นสูตรเค้กช็อกโกแลตเข้มข้นค่ะวิธีการทำไม่ยุ่งยากมาพร้อมสูตรวิปปิ้งครีมโอรีโอและสูตรการทำช็อกโกแลตกานาดหน้านิ่มค่ะอัตราส่วนและปริมาณส่วนผสมดูได้ตามที่ลูกศรชี้นะคะก่อนที่จะไปเริ่มดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะเริ่มจากขั้นตอนแรกให้นำเนยสดและดาร์กช็อกโกแลตไปละลายรวมกันค่ะโดยแจ็คนำส่วนผสมนี้ไปละลายในไมโครเวฟค่ะใช้อุณหภูมิปานกลางใช้เวลา1 นาทีค่ะจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมของช็อกโกแลตละลายเข้ากันดีแล้วเราก็พักไว้ให้เย็นค่ะต่อไปให้เรามาเตรียมพิมพ์ค่ะใช้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมขนาด 7x7 นิ้วนะคะทาด้วยเนยหรือน้ำมันให้ทั่วพิมพ์นะคะทั้งด้านล่างและก็ด้านข้างค่ะจากนั้นก็ให้ใช้กระดาษไขรองอบค่ะวางลงไปเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะต่อไปเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกให้เราตอกไข่จำนวน2 ฟองจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2นะคะอย่าลืมเลือกใช้ไข่สดใหม่นะคะจากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะแล้วก็ตีด้วยตะกร้อมือนะคะตีไข่กับน้ำตาลทรายให้เข้ากันค่ะถ้าไม่อยากใช้ตะกร้อมือก็สามารถใช้เครื่องตีได้นะคะเมื่อคนส่วนผสมของไข่และน้ำตาลทรายเข้ากันดีแล้วต่อไปก็ให้เราใส่น้ำเปล่าค่ะตามด้วยนมสดและกลิ่นวานิลลาค่ะหรือใครจะใช้เป็นกลิ่นช็อกโกแลตก็ได้นะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะใส่แป้งค่ะใส่แป้งเค้กค่ะตามด้วยเบกกิ้งโซดาและเกลือและผงโกโก้ค่ะจากนั้นก็ร่อนส่วนผสมของแห้งลงไปในส่วนผสมของไข่ที่เราตีไว้ค่ะเสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะใช้ตะกร้อมือตีส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ส่วนผสมของเนยและช็อกโกแลตที่เราทำไว้ในขั้นตอนแรกค่ะเทส่วนผสมของเนยและช็อกโกแลตลงไปจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ให้นำส่วนผสมนี้ไปเทในพิมพ์เค้กค่ะใส่ส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะก่อนนำเข้าอบก็ให้เราเคาะเบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อไล่อากาศค่ะเราจะอบด้วยอุณหภูมิ170 องศานะคะเป็นไฟบนล่างค่ะจะวางไว้ในชั้นล่างของเตาใช้เวลาอบ 40-45 นาทีค่ะพอเค้กสุกแล้วนะคะเราก็จะพักไว้ให้เย็นค่ะแล้วก็นำเค้กออกจากพิมพ์ดึงกระดาษไขที่รองอบออกค่ะแล้วก็ตัดหน้าส่วนที่นูนออกค่ะต่อไปเราจะไปทำช็อกโกแลตไซรัปค่ะส่วนผสมก็จะมีน้ำร้อนค่ะน้ำตาลทรายแล้วก็ผงโกโก้ค่ะใส่ส่วนผสมทั้ง3อย่างรวมกันแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ให้เย็นก่อนนำไปใช้นะคะช็อกโกแลตไซรัปจะทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างตัวเค้กและครีมให้แน่นขึ้นค่ะแล้วก็ไม่แยกชั้นค่ะต่อไปเรามาทำวิปปิ้งครีมโอรีโอค่ะเทวิปปิ้งครีมใส่ภาชนะตามด้วยนมข้นหวานค่ะตีวิปปิ้งครีมด้วยความเร็วสูงจนกระทั่งวิปปิ้งครีมเริ่มจะขึ้นฟูค่ะจากนั้นก็ใส่โอรีโอบดละเอียดลงไปค่ะแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะโอรีโอบดก็คือโอรีโอที่เป็นชิ้นๆค่ะนำไส้ตรงกลางออกค่ะแล้วก็นำไปปั่นในเครื่องบดหรืออาจจะใช้อุปกรณ์อื่นบดให้ละเอียดก็ได้ค่ะจากนั้นให้ตักวิปปิ้งครีมใส่ถุงบีบค่ะให้ใส่วิปปิ้งครีมในปริมาณที่สามารถจับได้ถนัดมือนะคะจากนั้นก็ตัดปลายถุงออกค่ะเสร็จแล้วนำวิปปิ้งครีมที่ได้ไปตกแต่งได้เลยค่ะแต่ก่อนที่จะปาดวิปปิ้งครีมให้เราพรมด้วยช็อกโกแลตไซรัปบนเค้กให้ทั่วก่อนค่ะจากนั้นก็บีบวิปปิ้งครีมที่ตีได้นะคะลงไปบนเค้กเลยค่ะการนำวิปปิ้งครีมใส่ถุงแล้วมาบีบแบบนี้นะคะจะทำให้เราสะดวกยิ่งขึ้นค่ะทำให้ปาดง่ายแล้วก็เรียบเสมอกันค่ะ
บีบวิปปิ้งครีมจนทั่วเค้กแล้วนะคะ ต่อไปก็ให้ใช้สปาตูล่าปาดให้เรียบค่ะ เสร็จแล้วให้พักเค้กไว้ในตู้เย็นก่อนค่ะ ต่อไปเรามาทำช็อกโกแลตกานาชค่ะนำวิปปิ้งครีมไปเวฟให้ร้อนค่ะ แล้วก็ใส่ดาร์กช็อกโกแลตลงไป จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็พักไว้ให้เย็น หลังจากช็อกโกแลตกานาชเย็นแล้วนะคะ เราก็จะนำไปราดบนเค้กค่ะ ราดช็อกโกแลตกานาชลงบนเค้กแล้วก็ปาดให้ทั่วค่ะ ช็อกโกแลตกานาชสูตรนี้ไม่ขมมากนะคะ รสชาติลงตัวค่ะ ถ้าใครชอบขมมากก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่ช็อกโกแลตนะคะ สูตรนี้จะใช้ช็อกโกแลต 58% ค่ะ หลังจากปาดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรานำเค้กไปแช่ตู้เย็นให้เซ็ตตัวอย่างน้อย 30 นาทีค่ะ หลังจากแช่เค้กไว้ในตู้เย็น 30 นาทีก็นำออกมาตัดได้แล้วค่ะ เค้กช็อกโกแลตสูตรนี้ทำไม่ยากนะคะ หน้าตาสวยงามน่ารับประทานมากเลยค่ะ วันนี้แจ็คตัดออกเป็น 16 ชิ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะตัดชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะ เค้กช็อกโกแลตสูตรนี้ได้ช็อกโกแลตเข้มข้นทำง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ ทานคู่กับวิปปิ้งครีมโอรีโอราดด้วยช็อกโกแลตกานาชก็อร่อยเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ หากใครชอบเค้กช็อกโกแลตก็ลองทำสูตรนี้ดูนะคะทำแล้วได้ผลยังไงก็มาคุยกันค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ